ส่งกำลังใจให้รัวๆเลยนะคะนาทีนี้สำหรับนนกุลชานนท์หลังจากที่ก่อนหน้านี้ออกมาประกาศข่าวเศร้าว่าได้สูญเสียคุณแม่เพคแฮไปอย่างกระทันหันล่าสุด2 มิถุนายน 2568 ก็มีพิธีรดน้ำศพและสวดพระอภิธรรมคืนแรกตามกำหนดการค่ะซึ่งบรรยากาศในงานก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าของคนในครอบครัวและแขกที่ได้มาร่วมงานหลังจากที่สวดพระอภิธรรมเสร็จนนกุลก็สุดจะกลั้นน้ำตาปล่อยโฮทันทีค่ะเห็นแบบนี้แล้วแฟนคลับก็แห่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนนกุลกันล้นหลามเลยทีเดียวทางด้านของแม่แอปเองก็ยืนอยู่ข้างๆคอยเป็นกำลังใจคนสำคัญให้นนกุลไม่มีห่างเลยล่ะค่ะ